ผมยืนอยู่บนชั้นสูงสุดของตึกระฟ้าแห่งหนึ่งแผ่นกระจกใสเบื้องหน้าสะท้อนแสงสีส้มอมนรกจากท้องฟ้าเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างผมเห็นอุกกาบาตสีแดงเพลิงแหวกท้องฟ้าเหมือนมีดกรีดเนื้อทะลุผ่านเมฆสีหมุนที่หมุนวนอย่างบ้าคลั่งอยู่ข้างหน้ามันพุ่งกระแทกโลกด้วยแรงมหาศาลแรงสั่นสะเทือนตามมาในไม่กี่วินาทีให้หลังพื้นดินสั่นสะเทือนเรากับกำลังหายใจเสียงไซเรนเสียงกรีดร้องดังไปทั่วเมืองจากจุดที่อุกกาบาตตกลงสู่ทะเลมันทำให้เกิดมวลน้ำขนาดมหึมาที่กลืนกินท่าเรือถนนและรถยนต์นับร้อยภายในเวลาไม่กี่นาทีผู้คนเริ่มวิ่งหนีกระจัดกระจายเสียงโกลาหลปะปนกันกับเสียงสวดภาวนาเสียงร้องไห้ของเด็กและเสียงระเบิดย่อยๆที่ดังขึ้นเป็นระยะจากทิศทางต่างๆผมไม่สามารถละสายตาไปจากภาพนั้นได้โลกทั้งใบเหมือนกำลังพยายามกลืนตัวเองลงสู่ห้วงน้ำลึกอันไร้จุดจบผมแนบหน้าลงบนกระจกที่เย็นเฉียบความรู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังสั่นไหวอยู่ใต้ฝ่าเท้าใจเต้นแรงแต่ขาไม่มีแรงขยับร่างกายเหมือนกำลังเป็นส่วนหนึ่งของตึกผมไม่ได้วิ่งหนีแค่ยืนนิ่งมองดูความพังพินาศอย่างเงียบงันดวงตาเฝ้ามองลูกไฟที่ลุกโชนห่างออกไปเพียงไม่กี่ช่วงตึกรับรู้ถึงคลื่นความร้อนที่แผดเผาใบหน้าและเสียงปะทุดังกลบทุกสรรพเสียงมือของผมหยิบโปสเตอร์แผ่นหนึ่งจากโต๊ะใกล้ตัวมันเป็นโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ของโครงการอพยพโครโนสภาพของยานอวกาศขณะมหึมาพร้อมกับข้อความตัวใหญ่สีแดงร่าร่วมภารกิจเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติรับสมัครจำนวนจำกัดผมจ้องโปสเตอร์นั้นอยู่นานก่อนจะเงยหน้าขึ้นท้องฟ้าเต็มด้วยรอยแยกของแสงสีแดงเลือดดวงจันทร์แหว่งวินและลมหายใจสุดท้ายของผู้คนก็ดังอยู่บนหัวผมอย่างชัดเจนทั้งที่ไม่มีใครพูดอะไรเลยและทุกอย่างก็สั่นสะเทือนแรงกว่าครั้งไหนๆกระจกหน้าต่างแตกร้าวด้วยเสียงแหลมสูงแสงเพลิงสีแดงฉานแหวกเข้ามาในห้องก่อนที่อุกกาบาตอีกลูกจะพุ่งลงมาในตึกข้างตึกที่ผมยืนอยู่แสงสุดท้ายที่ผมเห็นคือผนังที่แตกกระจายรอบตัวก่อนทุกอย่างจะกลืนผมไปทั้งร่างเหมือนตกลงสู่เหวลึก Wake up แล้วผมก็ลืมตาแสงสีฟ้าจ้าเล่นผ่านม่านตาผมสำลักความหนาวเย็นที่ลามมาจากภายในซี่โครงเหมือนปอดไม่สามารถจดจำการหายใจได้อีกต่อไปเสียงหนึ่งดังขึ้นอย่างสงบเงียบราบเรียบจนหน้าขนลุกมันมาจากโดรนลอยขนาดกลางลำตัวรูปทรงรีผิวโลหะสีเงินไร้รอยขีดข่วนตรงกลางมีเลนส์กลมสีฟ้าเรืองแสงที่หมุนช้าๆเหมือนกำลังจับภาพทุกการเคลื่อนไหวของผมมันแจ้งว่าถึงเวลาตื่นแล้วสำหรับผมเรียกชื่อผมอย่างมั่นใจว่าเรเวนและกล่าวว่าการสูญเสียความทรงจำบางส่วนเป็นผลข้างเคียงที่พบได้จากการแช่แข็งระยะยาวผมพยายามขยับนิ้วก่อนที่จะรู้สึกถึงปลายนิ้วที่เริ่มตอบสนองทีละนิดทีละน้อยร่างกายเหมือนเครื่องจักรเก่าที่เพิ่งเริ่มเดินเครื่องอีกครั้งหนึ่งข้อต่อแข็งราวกับถูกพัฒนาการไว้ด้วยน้ำแข็งผมค่อยๆกระดิกนิ้วต่อด้วยข้อมือจากนั้นจึงพยายามขยับปลายเท้าความรู้สึกชามันหายไปอย่างเชื่องช้าเหมือนเลือดเพิ่งเริ่มไหลเวียนกลับมาทีละหยดเจ้าหุ่นเฮรามันไม่ได้เร่งเร้าเพียงลอยนิ่งอยู่ใกล้ๆเหมือนเฝ้ารออย่างมีเป้าหมายและเมื่อมันเห็นผมเริ่มขยับได้มากขึ้น
มันจึงหันหลังและบินไปยังแผงเก็บของที่มุมห้องกล่องโลหะเปิดออกด้วยเสียงกลไกเบาๆมันหยิบแฟ้มเอกสารบางๆออกมาแฟ้มหนึ่งแล้วก็ลอยกลับมาหยุดอยู่ตรงหน้าผมยื่นมาให้ด้วยท่าทางนิ่งสนิทผมหยิบมันมาถือไว้แม้นิ้วยังแข็งชาอยู่บ้างภายในคือเอกสารแนะนำตัวชื่อเรเวนตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการผมยังไม่เปิดอ่านเดินไปยังโต๊ะซึ่งอยู่ถัดจากแคปซูล19 29กล้ามเนื้อยังคงแข็งเกร็งและหนักหน่วงผมฝืนขยับร่างกายต่อไปจนเดินไปถึงโต๊ะผมวางแฟ้มเอกสารลงโดยไม่แม้แต่จะเปิดดูเสียงกระดาษกระทบพื้นดังแผ่วเบาเกินไปสำหรับความหมายที่มันอาจจะมีผมไม่พร้อมเผชิญกับข้อมูลนั้นยังไม่ใช่ตอนนี้จากนั้นผมหันกายออกไปจากมุมห้องเดินตรงไปยังประตูบานเลื่อนที่เหมือนจะไม่มีกรอบมันเปิดออกอย่างอัตโนมัติเมื่อผมเข้าไปใกล้โถงทางเดินมันทอดยาวออกไปในความเงียบมีเส้นบางๆริมพื้นส่องนำทางด้วยแสงสีฟ้าเย็นเงียบผมเดินไปช้าๆตามสัญชาตญาณและแล้วผมก็หยุดจุดหนึ่งของโถงทางเดินซึ่งมันมีหน้าต่างบานใหญ่ที่มันกำลังเปิดออกไปสู่ความว่างเปล่าไม่มีแสงไฟจากเมืองไม่มีท้องฟ้าสีฟ้ามีเพียงหมู่ดาวที่กระพริบเหมือนดวงตานับพันที่กำลังจ้องผมกลับมาจากความมืดผมเพิ่งรู้ตัวว่าตอนนี้อยู่ในยานอวกาศขนาดใหญ่และดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่เลยนอกจากผมจู่ๆความเจ็บก็แล่นเข้ามาที่ขมับซ้ายปวดร้าวลึกไปถึงในกระโหลกผมขมวดคิ้วแน่นพยายามฝืนทนแต่สุดท้ายก็ต้องหลับตาลงในความมืดหลังเปลือกตานั้นมันมีภาพหนึ่งผุดขึ้นมาโลกเบื้องล่างปรากฏอยู่ตรงหน้าผมดวงกลมสีฟ้าเขียวที่ควรสงบนิ่งแต่ตอนนี้มันกลับกำลังถูกฝนแห่งไฟถล่มช้าๆอุกกาบาตนับไม่ถ้วนเจาะทะลุชั้นบรรยากาศพุ่งกระแทกลงสู่พื้นผิวอย่างบ้าคลั่งพื้นทวีปแตกร้าวพื้นสมุทรระเบิดเป็นไอดวงจันทร์ก็มาถูกกระแทกจนแหว่งไปส่วนหนึ่งและในช่วงพริบตาเดียวผมก็เห็นโลกทั้งใบแตกออกเป็นเสียงๆอย่างชัดเจนผมลืมตาขึ้นมาพร้อมกับเสียงหายใจตัวเองที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งภาพเหล่านั้นหายไปเหลือเพียงหมู่ดาวที่ลอยนิ่งอยู่เบื้องหน้าผมยังคงอยู่ที่เดิมอยู่บนยานโครนอสแต่ใจผมสั่นเพราะภาพนั้นมันดูเหมือนไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆมันเหมือนกับเป็นความทรงจำผมหันกลับไปที่ห้องที่ผมตื่นขึ้นมาผมเห็นเจ้าหุ่นโรนเฮล่ากำลังลอยอยู่หน้าแคปซูลอีก2 ใบฝาครอบมันก็ค่อยเปิดเลื่อนออกพร้อมกับไอเย็นจัดที่ลอยขึ้นมาเผยเห็นร่างชายหญิง2 คนที่กำลังขยับตัวอย่างเชื่องช้าทั้งคู่ยังดูมึนงงไม่แพ้ผมเมื่อสักครู่พวกเขาพยายามยันตัวขึ้นลุกขึ้นอย่างระมัดระวังสายตาสับสนหายใจแรงเหมือนพยายามเข้าใจว่ามันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นที่นี่ผมหันกลับเดินกลับไปที่ห้องที่ผมตื่นมาอีกครั้งหนึ่งที่มุมห้องมีชุดเครื่องแบบพับอย่างเรียบร้อยวางอยู่บนแท่นโลหะสะอาดตาบนอกเสื้อมันปักชื่อไว้ชัดเจนเรเวนผมเอื้อมมือไปแตะชุดนั้นปลายนิ้วสัมผัสกับเนื้อผ้าที่เย็นและหยาบแล้วภาพก็แล่นเข้ามาในหัวเป็นห้องประชุมกว้างขวาง
ผนังโค้งล้อมรอบด้วยจอภาพแสดงแผนที่การเดินทาง กราฟ และข้อมูลจำนวนมาก มันมีเสียงของใครบางคนอธิบายว่า ยันโครนอสจะต้องเดินทางไปอีกหลายพันปี เพื่อค้นหาดาวเคราะห์ที่มนุษย์สามารถตั้งถิ่นฐานใหม่ได้ หน้าจอแสดงแผนที่การหมุนเวียนของเจ้าหน้าที่เราผู้ควบคุมจะถูกปลุกขึ้นมารุ่นละ10 คน เพื่อบริหารจัดการระบบของยาน เป็นเวลารุ่นละ1 ปี จากนั้นก็จะกลับเข้าสู่กระบวนการแช่แข็ง ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรและลดความเสี่ยงทางจิตใจในระยะยาว ผมมองภาพนั้น เห็นภาพตัวเองยืนอยู่ด้านหลัง เอกสารในมือระบุชัดเจนว่า ผู้นำรุ่นที่ 2309 ผมสะดุ้ง หายใจแรง มองกลับไปที่ชายหญิง2 คนที่เพิ่งถูกปลุกขึ้นมา พวกเขานั่งอยู่ริมเตียงแคปซูลกำลังเปิดแฟ้มแนะนำของตัวเอง สีหน้าสับสนเหมือนเด็กที่กำลังหลงทาง ผมไม่รู้จักพวกเขาเลย แล้วจู่ๆก็มีความจริงหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในใจ เวลามันผ่านไป 2,300 ปีแล้วเหรอ ตั้งแต่วันที่โลกแตก ผมเริ่มสงสัยทำไมถึงมีแค่เรา3 คนที่ถูกปลุก ในความทรงจำของผม ยานลำนี้ควรจะมีลูกเรือและเจ้าหน้าที่จำนวนมาก หมุนเวียนกันตื่นขึ้นมาทีละรุ่นเพื่อควบคุมระบบ แต่ทำไมครั้งนี้มันเหลือแค่3 คนผมหันไปถามเฮราโดรนยังคงลอยนิ่งอยู่ใกล้ผนัง มันรับรู้คำถามของผมแน่ๆเพราะเลนส์ตรงกลางของมันหันมามองผมทันที เพียงแต่ว่ามันไม่มีคำตอบ ไม่มีเสียง ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ เงียบอย่างไม่ปกติ ผมหันกลับไปยังชายหญิงที่เพิ่งถูกปลุกขึ้นมา พวกเขาวางแฟ้มแนะนำตัวลงบนตัก และเงยหน้ามองผม ผมชื่อเรเวน ผมพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่ยังสั่นด้วยความสับสน ชายคนนั้นมองหน้าผมชั่วครู่ก่อนจะตอบกลับมามาคัสแคสเตลเขาเป็นชายร่างใหญ่ ไหล่กว้าง ผิวคล้ำแบบที่ทำให้ผมเดาได้ว่า เขาน่าจะมีเชื้อสายละตินหรือไม่ก็อาหรับ ใบหน้าคม มีแผลเป็นเก่าพาดผ่านแก้มขวา ซึ่งมันทำให้เขาดูเหมือนว่าเขาเคยผ่านการต่อสู้อะไรมาบ้างหญิงสาวข้างๆพยักหน้าเล็กน้อย พลางพูดว่าเอสเมลีเธอมีผิวขาวจัด ผมยาวดำที่ยังเปียกหมาดจากการแช่แข็ง ใบหน้าเรียว ดวงตาเรียวเล็กที่ซ่อนอยู่หลังแว่นกรอบบางและเรียบง่ายท่าทางสุขุมและสงบจนน่าประหลาด ผมเดาว่าเธอน่าจะมีเชื้อสายเอเชียตะวันออก ไม่จีนก็เกาหลี หลังจากนั้นเจ้าโดรนเฮล่าก็เคลื่อนนำพวกเราทั้ง3ไปที่โถทางเดินอีกที่หนึ่ง ประตูเลื่อนเปิดออกเผยให้เห็นห้องที่ปูด้วยกระเบื้อง โลหะสีเงินสะอาดสะอ้าน มีหมอกไอน้ำบางๆลอยคลุ้งอยู่ด้านใน ห้องชำระสารแช่แข็ง มันบอกอย่างนั้น ผมชะงักนิดนึงเมื่อเฮราแจ้งว่า ห้องนี้มันเป็นห้องอาบน้ำรวม เพื่อประหยัดพลังงานและทรัพยากรในระยะยาว ผมเลืมมองเอสมี่อย่างระมัดระวัง รู้สึกประหม่าเล็กน้อยกับแนวคิดของการอาบน้ำรวม แม้จะเข้าใจถึงเหตุผลด้านทรัพยากร แต่ความเคยชินเดิมจากโลกเก่า มันยังฝังอยู่ในตัวผม แต่เธอกลับดูไม่สนใจอะไรเลย เพียงพยักหน้าเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มปลดชุดที่เปียกหมาดออกด้วยความมั่นใจ ไม่ได้แสดงท่าทางหรือความเคอะเขินอายหรือลังเลแม้แต่น้อย และนั่นมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกเก้ๆกังๆขึ้นไปอีก บรรยากาศในห้องอาบน้ำมันเงียบเกินไปในช่วงแรก เสียงน้ำไหลเสียงไอน้ำจากหัวฉีดเป็นสิ่งเดียวที่อยู่กับพวกเราตอนนี้ผมเอง
ก็ยังรู้สึกไม่คุ้นเคยกับสภาพร่างกายและการเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถมันดูติดขัดเหมือนร่างกายของพวกเรายังไม่ยอมรับว่าพวกเราตื่นกันแล้วเรา3 คนเริ่มพูดคุยกันเล็กน้อยขณะอยู่ในห้องอาบน้ำเรื่องพื้นฐานที่ใครๆก็อยากรู้ฉันว่ามันแปลกนะที่มีแค่เรา3 คนเอสเม่เป็นคนพูดขึ้นมาก่อนฉันคิดว่ามันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดอะไรบางอย่างในการปลุกเธอพูดเสริมหรือไม่อาจจะมีลำดับในการปลุกที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้นะมาคัสพูดเสียงเรียบพลางใช้ฝ่ามือลูบหยดน้ำออกจากหนวดเคราความทรงจำของผมมันก็ยังพลาดพลาดอยู่บางทีพวกเราอาจจะไม่ใช่ชุดสุดท้ายที่ถูกปลุกหรืออาจจะเป็น3 คนแรกที่ถูกปลุกในรอบนี้ก็ได้ผมพยักหน้าแม้จะรู้สึกไม่มั่นใจในทฤษฎีพวกนั้นแต่ก็ยอมรับว่ามันก็ฟังดูเป็นไปได้เราทุกคนต่างมีทฤษฎีเป็นของตัวเองแต่กลับไม่มีใครตอบคำถามและเฮราผู้ที่น่าจะให้คำตอบได้มากที่สุดกลับเงียบอย่างประหลาดหลังจากที่แต่งตัวกันเสร็จเฮราก็ลอยนำพวกเราไปยังทางเดินอีกที่หนึ่งเอสเม่ดูจะเป็นคนพูดเก่งกว่าใครในกลุ่มเธอพูดไม่หยุดตั้งแต่เราพ้นประตูห้องอาบน้ำมาเริ่มจากทฤษฎีเรื่องการปลุกไปจนถึงเดาว่ายานลำนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องด้านพลังงานสำรองแต่พูดติดตลกด้วยน้ำเสียงขี้เล่นไม่เว้นแม้แต่จะเซลมาคัสว่าเห็นกล้ามเนื้อใหญ่ขนาดนี้นายแอบซิทอัพในแคปซูลมาหรือไงหรือจริงๆแล้วมันก็แค่โตแค่เฉพาะท่อนบนส่วนท่อนล่างเนี่ยคงไม่ได้เก็บพลังงานเอาไว้พร้อมทั้งเหล่มองต่ำแบบจงใจจนผมหันหน้าหนีแทบไม่ทันเธอหัวเราะเบาๆอย่างเป็นกันเองน้ำเสียงไม่ได้มีเจตนาทำให้ทุกคนลำบากใจผมเลยได้แต่สายหน้าแล้วก็หัวเราะไปตามแม้แต่ยังไม่รู้สึกถึงความชินกับพลังงานของเธอที่ตรงข้ามกับความเวิ้งว้างรอบตัวเราทั้งหมดมาคัสแค่ยกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะหันไปอีกทางอย่างไม่ใส่ใจแต่เสียงของเอสเม่หยุดลงทันทีเมื่อประตูบานใหญ่ตรงหน้ามันเปิดออกกลิ่นคาวโลหะกระแทกจมูกทันทีที่ประตูเปิดเสียงหัวเราะเมื่อสักครู่เงียบลงอย่างฉับพลันภายในห้องอาหารมันไม่ใช่ห้องอาหารอีกต่อไปมันคือฉากอาชญากรรมที่ไร้ศพโต๊ะเก้าอี้ล้มกระจัดกระจายบางตัวบิดเบี้ยวเหมือนถูกจับโยนใส่ผนังด้วยแรงของอะไรบางอย่างที่มาดูเหนือมนุษย์เส้นใยผ้าบนเบาะขาดวินมีคราบเหนียวติดอยู่เหมือนบางสิ่งที่ดิ้นจนเลอะเศษอาหารแห้งเกาะพื้นราวกับถูกทิ้งไว้นานหลายเดือนมีคราบของเหลวสีน้ำตาลเข้มปะปนอยู่ทั่วไม่ใช่แค่บนพื้นแต่มันกระเด็นไปขึ้นถึงเพดานในบางจุดกลิ่นเหล็กฉุนรุนแรงพอที่จะทำให้กระเพาะบิดตัวทุกคนในห้องนิ่งสนิทภายในห้องไม่มีร่างคนไม่มีเสียงไม่มีแม้แต่ซากชิ้นส่วนใดๆแต่ทุกสิ่งในห้องนี้มันกำลังกรีดร้องอยู่ในหัวของเรามาคัสเป็นคนแรกที่ขยับเขาขยับมือซ้ายไปแตะที่เอวขวาของตัวเองราวกับว่าจะดึงอะไรบางอย่างปืนพกผมเดาแต่มันไม่อยู่ที่นั่นนิ้วของเขาหยุดค้างเพียงเสี้ยววิก่อนที่จะกำแน่นและกวาดตามองไปรอบๆอย่างกับคนที่คุ้นเคยกับสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเขาเริ่มเดินช้าๆเข้าไปในห้องด้านในพยายามมองหาสิ่งมีชีวิตหรือร่องรอยการเคลื่อนไหวหรือเสียงที่ยังหลงเหลืออยู่แต่เพียงเสียงเดียวที่ตอบกลับมามันคือความเงียบและกลิ่นเลือดเอสเม่ยกเสียงถามทันทีเธอถามเฮรานี่มันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ย
มีข้อมูลย้อนหลังไหมบันทึกกล้องหรือรายงานเซ็นเซอร์ด่วนเลยคุณต้องมีอะไรบ้างสิแต่เฮล่าก็ยังลอยนิ่งอยู่ที่เดิมไม่มีเสียงตอบกลับไม่มีคำชี้แจงไม่มีแม้แต่การหันเลนส์มามองเราโดยตรงและถ้ามันมีหน้าผมคิดว่าตอนนี้มันกำลังยิ้มอยู่ยิ้มแบบชั่วร้ายอย่างเงียบงันในมุมมืดผมกวาดตามองซากห้องด้วยสายตาของคนที่เคยวางแผนวิเคราะห์จัดระบบผมพยายามมองหาแผนของเหตุการณ์ความเสียหายจุดเริ่มต้นหรือสัญญาณเตือนล่วงหน้าแต่ไม่พบอะไรเลยมันมีเพียงความโกลาหลที่ไร้ทิศทางเหมือนอะไรบางอย่างระเบิดออกจากข้างในและนั่นมันทำให้น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมจากนั้นเสียงของเฮราก็ดังขึ้นเบาๆก่อนที่มันจะดังขึ้นเรื่อยๆ Game over Game over มันพูดซ้ำๆด้วยเสียงเย็นเรียบแต่พร้อมกันนั้นมันก็ปล่อยคลื่นความถี่ต่ำออกมาเสียงที่ไม่ได้ดังมากแต่มันกลับสร้างแรงสั่นสะเทือนลึกเข้าไปในกระโหลกมันเหมือนเสียงที่กัดกินจากภายในผมกับเอสเม่ยกมือขึ้นปิดหูแต่มันก็ไม่ช่วยอะไรความเจ็บแปลบแล่นขึ้นมาจนถึงคอถึงท้ายทอยดวงตากระตุกน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวความดันในหัวพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนจมูกผมเริ่มมีเลือดไหลออกมาโดยอย่างไม่รู้ตัวเลนส์ของมันสว่างวาบเหมือนมันจะระเบิดแสงออกมาจากภายในเสียงในหัวเหมือนมันกำลังจะฉีกทุกอย่างให้ขาดออกจากกันเอสเม่กรีดร้องออกมาเธอเริ่มสติแตกผมเองก็รู้สึกเหมือนกำลังจะล้มลงพื้นไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดทางกายแต่เพราะความรู้สึกที่กำลังจะหลุดออกจากความเป็นจริงความเป็นตัวตนที่เหมือนกำลังสั่นสะเทือนและแตกกระจายตามคลื่นนั้นได้ทุกเมื่อแล้วเสียงก็หยุดลงพร้อมกับเสียงโลหะกระแทกพื้นดังมาคัสฟาดท่อนเหล็กที่นำมาจากขาเก้าอี้หักฟาดใส่ตัวโรนเทล่าจากด้านข้างโดยไม่พูดอะไรเสียงแผ่นวงจรแตกดังกรอบเฮราร่วงลงพื้นลงทันทีไม่มีแสงไม่มีเสียงหยุดการขยับห้องกลับสู่ความเงียบอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความเงียบแบบเดิมผมยืนตัวแข็งสติยังไม่ทันกลับมาเต็มที่เสียงในหัวเงียบสนิทแต่มันกลับแน่นจนน่าอึดอัดเหมือนมีบางอย่างที่ควรจะกรีดร้องแต่มันกลับไม่ยอมเปล่งออกมาเลือดยังคงไหลซึมทางจมูกผมรับรู้ถึงความอุ่นชื้นเหนือริมฝีปากแต่ไม่กล้ายกมือขึ้นเช็ดเอสเม่ก็เช่นกันเธอยืนนิ่งหายใจแรงดวงตาเบิกโพลงไม่ต่างจากผมไม่มีใครพูดอะไรผมพยายามจะเปล่งเสียงออกมาแค่เสียงเดียวเพื่อยืนยันว่าผมยังมีชีวิตอยู่แต่ก่อนที่ผมจะทันได้พูดมาคัสก็ยกนิ้วชี้ขึ้นแตะที่ริมฝีปากบอกให้ผมหยุดแววตาของเขามันไม่ใช่คำสั่งแต่มันคือการเตือนว่าเงียบไว้มีอะไรบางอย่างกำลังมาแล้วผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆลากช้าๆมันมาจากทางเดินอีกทางหนึ่งเป็นเสียงรองเท้าหนังเก่าที่กดลงมาบนพื้นโลหะสลับกับเสียงขูดที่ฝ่าเท้าที่ใกล้เข้ามาทุกขณะมาคัสหันไปมองแล้วส่งสัญญาณมือให้เราเคลื่อนที่ตัวตามเขานำเราไปหลบหลังเคาน์เตอร์โลหะด้านข้างพร้อมกำท่อนเหล็กไว้แน่นเหมือนมันเป็นอาวุธสุดท้ายแล้วเสียงประตูสไลด์ก็เปิดออกช้าๆสิ่งที่เดินเข้ามามันมีรูปร่างเหมือนมนุษย์แต่มันไม่ใช่มันตัวสูงเกินไปขาเรียวยาวผิดสัดส่วนคอเอียงเล็กน้อยยังกับว่ามันคอหักอยู่ตลอดเวลาผิวหนังซีดขาวจนมองเห็นเส้นเลือดใต้ผิว
ดวงตาเบิกโพลนราวกับมันไม่กระพริบมันยืนมองรอบห้องชั่วขณะหนึ่งก่อนที่จะย่างเท้าเข้ามาอีก2 ก้าวมาคัสค่อยๆขยับตัวผมเห็นเขาตั้งท่าพร้อมจะพุ่งเข้าไปฟาดมันด้วยท่อนเหล็กแต่ผมคว้าป่าเขาไว้พร้อมส่งสายตาและสัญญาณมือว่าอย่าเขาชะงักเจ้าสิ่งนั้นหันหน้ามาทางพวกเราหยุดอยู่เพียงไม่กี่เมตรผมหายใจแทบไม่ออกมันยืนอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่งก่อนที่มันจะค่อยๆหมุนตัวแล้วก็เดินจากไปเสียงฝีเท้าของมันค่อยๆจางหายไปในความมืดของทางเดินผมพยายามกลืนน้ำลายลงคอแต่ลำคอมันก็แห้งผากราวกับว่ามันถูกไฟลวกความเงียบในห้องมันยังคงกดทับอยู่จนกระทั่งเอสเม่เป็นคนแรกที่กล้าพูดขึ้นเบาๆเรเวนฉันว่าเราควรไปที่ห้องปฏิบัติการนะเธอกระซิบต่อทันทีแม้เสียงจะสั่นเล็กน้อยแต่มันก็มั่นคงที่นั่นน่าจะมีบันทึกระบบหรืออะไรสักอย่างที่บอกได้ว่ามันเกิดบ้าอะไรกันแน่ที่นี่ไม่มีใครค้านเพราะเราทุกคนก็รู้สึกตรงกันว่านี่มันผิดปกติจนเกินไปแล้วอะไรบางอย่างกำลังออกล่าในยานลำนี้ผมเป็นคนนำทางพวกเขาไปอย่างเงียบๆขาทั้งสองข้างยังสั่นจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่แต่ในหัวผมพอจะเริ่มนึกเส้นทางได้เดินลางความทรงจำเกี่ยวกับผังยานมันเริ่มกลับมาระหว่างที่พวกเรายังไม่พูดกันเลยไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีคำแซวมีเพียงฝีเท้าที่กระทบพื้นโลหะและลมหายใจหนักๆเส้นทางสู่หอบังคับการต้องผ่านห้องแช่แข็งของลูกเรือมันเป็นห้องขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแคปซูลตั้งเรียงรายทั้ง2 ฝั่งผนังเป็นกระจกขุ่นเล็กน้อยจากไอน้ำเย็นและนั่นคือจุดที่พวกเราหยุดเดินเพราะว่าเราเห็นพวกมันสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับตัวที่อยู่ในห้องอาหารเมื่อสักครู่แต่คราวนี้มันมีมากกว่ามันมี3 หรือ 4 ตัวพวกมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในหมอกไอน้ำอย่างเงียบงันตัวสูงผิวซีดขายาวผิดรูปดวงตาเบิกโพลงราวกับสัตว์หากินตอนกลางคืนเราหลบอยู่หลังแผงควบคุมหยุดหายใจแทบจะพร้อมกันและเฝ้ามองภาพที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าด้วยหัวใจที่กำลังเต้นเหมือนกลองรบสิ่งมีชีวิตพวกนั้นมันเดินเข้าไปใกล้แคปซูลหนึ่งเพราะมันกดปุ่มเปิดฝาแคปซูลออกเผยให้เห็นร่างของชายคนหนึ่งที่เพิ่งตื่นขึ้นมาผมไม่รู้ว่าเขาคือใครเขาดูมึนงงสับสนราวกับว่ายังไม่สามารถแยกแยะระหว่างความฝันกับความจริงออกจากกันได้ก่อนที่เขาจะตั้งสติได้พวกมันก็พุ่งเข้าหาหนึ่งในพวกมันถืออะไรบางอย่างที่ดูเหมือนมีดสั้นใบหนาแต่หยักเป็นฟันปลาอีกตัวหนึ่งถือท่อนเหล็กสีดำยาวเหมือนกระดูกกรวงที่ถูกขัดจนเป็นมันวาวเสียงกระดูกหักดังสะท้อนพวกมันฟันและกระแทกซ้ำร่างเหยื่อราวกับสัตว์ที่รู้ว่าต้องจู่โจมเหยื่อที่จุดไหนถึงจะทำให้เหยื่อหมดแรงได้ไวที่สุดความพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดของชายผู้นั้นยิ่งทำให้ภาพตรงหน้ามันดูยิ่งน่าสยดสยองผมเห็นเลือดพุ่งกระเซ็นขึ้นเปื้อนกระจกพวกมันรุมกัดรุมฉีกเนื้อเขาพวกมันรุมกินเขาอย่างเงียบงันราวกับว่านี่มันเป็นเรื่องปกติเอสเม่ยกมือปิดปากเธอกลั้นเสียงสะอื้นแทบไม่อยู่ผมกับมาคัสมองภาพนั้นโดยไม่ขยับเหงื่อเย็นๆไหลหยดลงข้างแก้มแต่เรื่องเลวร้ายยังไม่จบ
หลังจากพวกมันกินจนพอใจพวกมันก็ลากร่างไร้ชีวิตของชายคนนั้นหายกลับเข้าไปในเงามืดของห้องไม่มีคำพูดไม่มีคำอธิบายผมหันหน้าไปมองทั้งสองคนพยายามเปล่งเสียงให้เบาที่สุดเราต้องรีบไปห้องกับการเดี๋ยวนี้และก็ไม่มีใครเถียงพวกเรามาถึงห้องบังคับการในอีกไม่กี่นาทีให้หลังไฟภายในดับเกือบหมดเหลือเพียงแสงไฟฉุกเฉินสีส้มสลัวๆจากแนวผนังแต่มันเงียบและที่สำคัญที่สุดประตูมันยังสามารถล็อกจากด้านในได้ผมรีบเข้าไปปิดกรอนทันทีหลังจากที่เราทุกคนเข้าไปข้างในนั้นแล้วความรู้สึกปลอดภัยแม้เพียงเล็กน้อยนิดแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยทุกคนเริ่มถกเถียงกันอย่างรวดเร็วและกระชับเราคิดตรงกันว่าถ้าเราจะอยู่รอดในสถานการณ์แบบนี้เราต้องมีอาวุธอะไรสักอย่างเพื่อป้องกันตัวพวกมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะหวังว่าจะใช้เหตุผลแล้วก็พูดคุยกับมันได้มาคัสเสนอว่าเขาจะออกไปดูว่าในคลังเครื่องมือหรือห้องเก็บอุปกรณ์ซ่อมบำรุงมันจะมีอะไรที่พอใช้งานเป็นอาวุธได้บ้างเขารู้วิธีใช้อาวุธหลากหลายชนิดไม่ได้มีแค่ปืนส่วนผมอาสาจะไปหาพวกเสบียงหรืออะไรก็ได้ที่เป็นอาหารน้ำไม่เพียงเล็กน้อยแต่ก็น่าจะจำเป็นเอสเม่เปิดกระเป๋าเครื่องมือแล้วโยนอุปกรณ์สื่อสารขนาดเล็กให้ผมกับมาคัสคนละเครื่องใช้ช่องสื่อสารนี้ถ้ามีอะไรผิดปกติเธอว่าจากนั้นเธอก็ก้มลงไปที่แท่นควบคุมหอบังคับการฉันจะอยู่ที่นี่พยายามกู้ข้อมูลระบบและถ้าโชคดีเราอาจจะเจอบันทึกอะไรบางอย่างจะได้รู้สักทีว่ามันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นเราพยักหน้ารับและแยกย้ายกันไปทำงานในความมืดด้านนอกผมเดินลำพังตามโถงทางเดินที่มืดสลัวมุ่งหน้าไปยังคลังอาหารโดยพยายามฟังเสียงทุกฝีเท้าของตัวเองไม่ให้มันดังเกินไประหว่างทางเราทั้งสามยังคงสื่อสารกันเป็นระยะผ่านวิทยุสื่อสารที่เอสเม่ให้ไว้เพื่อไม่ให้ใครต้องรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเกินไปก่อนจะมาอยู่บนยานนี้ผมเคยเป็นประธานบริษัทผลิตเครื่องประดับผมพูดขึ้นขณะเดินผ่านทางแคบๆที่เต็มไปด้วยท่อและแผงควบคุมสนิมเคราะห์จริงเหรออย่าบอกนะว่าเอสเมแทรกขึ้นมาพระเจ้าฉันเป็นแฟนตัวยงของแบรนด์นั้นเลยนะฉันเก็บตังค์ตั้งครึ่งปีเพื่อซื้อสร้อยเพชรรุ่น Standard Edition ผมหัวเราะเบาๆแล้วก็ถามกลับผ่านวิทยุแล้วคุณล่ะเอสเมก่อนมาที่นี่คุณทำอะไรมาก่อนเธอเว้นช่วงนิดนึงก่อนที่จะตอบคำถามของผมฉันเคยเป็นหัวหน้านักวิจัยและพัฒนาด้านศักยภาพมนุษย์ฉันเป็นคนคิดวัคซีนที่ฉีดให้ทุกคนบนยานนี้มันดีมากเลยนะมันป้องกันโรคได้แทบทุกชนิดไวรัสแบคทีเรียหรือแม้แต่มะเร็งฉันเคยภูมิใจนะตอนนั้นเธอเงียบไปนิดนึงก่อนที่จะพูดขึ้นมาใหม่ด้วยน้ำเสียงที่แฝงความตั้งใจแปลกๆว่าแต่นายล่ะแมคคัสเงียบไปเลยนะนายนะหรือว่าอดีตของนายมันลับจนพูดไม่ได้เสียงของเขาดังขึ้นมาในเครื่องมือสื่อสารด้วยโทนราบเรียบฉันเคยเป็นหัวหน้านาวิกโยธินมันก็นานแล้วคือฉันก็แค่ไปต่อยหน้าไอ้ผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งเพราะมันดันไปลวนลามลูกน้องสาวในทีมฉันเอสเมนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบด้วยน้ำเสียงจริงจังแล้วหลังจากนั้นล่ะเกิดอะไรขึ้นก็ติดคุกนะสิมาคัสตอบนิ่งๆแต่พอผมพ้นโทษฉันก็ไม่มีที่ไปก็เลยมาสมัครเข้าร่วมไอโครงการบ้าๆนี่แหละอย่างน้อยมันก็มีที่ให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่เข้าใจแล้วเอสเม่พูดแผ่วเบาคล้ายจะเคารพในสิ่งที่เขาทำผมเดินต่อไปจนถึงห้องคลังเสบียง
และเมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่ผมเห็นมันก็คือความว่างเปล่าฉันวางโลหะยาวเหยียดที่ว่างเปล่าถาดอาหารล้มละเนระนาดกล่องบรรจุภัณฑ์ที่เคยเก็บเสบียงเต็มไปหมดมันดูเหมือนถูกเปิดออกมาหมดแล้วบางกล่องมีเพียงเศษซองเปล่าหรือไม่ก็คราบผงขาวๆที่ลงเหลืออยู่ยังกับว่ามันถูกลูบเกลี้ยงไปหมดเลยผมเดินไปหยิบซองเปล่าๆขึ้นมาดูไม่มีแม้แต่เศษอาหารไม่เหลืออะไรเลยความรู้สึกสิ้นหวังแผ่ซ่านในอกแต่แล้วมันก็มีเสียงขาดห่วงจากวิทยุของมาร์คัสจากนั้นก็ตามไปด้วยเสียงหอบหายใจรุนแรงเสียงเท้ากระทบกับพื้นโลหะและเสียงจากปลายสายของมาร์คัสที่เงียบหายไปก่อนที่ผมจะกดวิทยุถามอย่างร้อนรนมาร์คัสเกิดอะไรขึ้นมาร์คัสตอบมาหน่อยเอ็ดเมย์ก็ส่งเสียงขึ้นมาทันทีมาร์คัสตอบเราด้วยเกิดอะไรขึ้นที่นั่นแต่สิ่งที่เราได้ยินตอบกลับมามันไม่ใช่คำพูดมันเป็นเสียงฝีเท้าวิ่งบนพื้นโลหะกระแทกพื้นและเสียงของหายใจหนักๆแล้วก็เสียงของเขาก็แทรกเข้ามาสั้นๆอย่างหวาดหวั่นนี่มันตัวบ้าเลยวะและสิ่งที่ตามมาก็คือเสียงกรีดร้องมันดังลั่นจนผมต้องผ่าหูออกจากเครื่องเสียงของการต่อสู้เสียงของอาวุธที่กระแทกกันแล้วก็เสียงกระดูกหักเสียงโลหะเฉือนเนื้อแล้วก็เงียบสัญญาณของมาร์คัสขาดหายไปหรือเป็นสัญญาณรบกวนเบาๆที่สะท้อนในความว่างเปล่าผมกัดฟันแน่นตัดสินใจในใจแล้วว่านี่เอสเน่เดี๋ยวผมว่าจะลองไปหามาร์คัสดูคือว่าจะยังพอช่วยเขาได้ผมวิ่งไปตามทางเดินไปจนถึงหน้าห้องอาวุธที่นั่นมันไม่เหลืออะไรเลยห้องมันดูว่างเปล่ามีเพียงรอยเลือดเปิดผนังและคราบสีดำที่แห้งกรังอยู่บนพื้นที่นี่ไม่มีมาร์คัสและแล้วผมก็ได้ยินเสียงหนึ่งผมเดินไปตามเสียงที่มันอยู่ตรงมุมหนึ่งของโถงทางเดินผมรีบเร่งฝีเท้าวิ่งตามเสียงนั้นไปและทันใดนั้นเท้าผมก็เหยียบลงบนบางสิ่งกลไกบางอย่างดีดตัวขึ้นพร้อมกับเสียงแกรกพื้นใต้เท้าผมเปิดออกทันทีก่อนที่ผมจะทันตั้งตัวเสียอีกผมร่วงลงไปในโพรงโลหะขนาดใหญ่ลื่นถลายไปตามท่อจนตกลงกระแทกพื้นผมตกลงมาในช่องทิ้งขยะโลกทั้งใบรอบตัวเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองและความพยายามของผมที่จะยันตัวลุกขึ้นจากพื้นอย่างเย็นเชียบแต่ข้อเท้าของผมมันส่งเสียงประท้วงมันน่าจะพลิกหรือไม่ก็หักผมไม่แน่ใจมือผมควานหาวิทยุสื่อสารที่หล่นไปในข้างตัวหน้าจอแสดงผลดับสนิทปุ่มกดไม่ตอบสนองสายอากาศงอพับเหมือนมันถูกกระแทกอย่างแรงเยี่ยมผมสำรวจกับตัวเองเบาๆสภาพรอบตัวตอนนี้มันคือแอ่งขยะโลหะขนาดใหญ่กองเศษเหล็กซากอุปกรณ์เก่าๆเศษพลาสติกและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ดูมันถูกทิ้งมาหลายปีแสงสลัวๆเพียงพอให้มองเห็นว่านี่ไม่ใช่สถานที่ที่ผมควรจะอยู่ผมหันไปมองผนังรอบตัวมันสูงและมันเรียบเกินกว่าที่จะปีนขึ้นไปได้มันไม่มีบันไดไม่มีร่องให้ยึดไม่มีทางออกตอนนี้ผมเหมือนหนูติดกับและแล้วมันก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมันแหลมสั่นและแฝงความเพลิดเพลินที่ทำให้กระดูกสันหลังผมเย็นวาบผมเงยหน้าขึ้นทันทีด้านบนของช่องทิ้งขยะมีชายชราอยู่คนหนึ่งยืนดูผิวหนังแห้งเหี่ยวเป็นรอยรถย่นลึกผมบางสีขาวฟูสะบัดไปตามแรงลมเขาสวมชุดอุ๊บเสือรุ่นเก่าที่ขาดวินจนแทบจะเป็นผ้าคีริ้วเขาก้มหน้ามองลงมามองผม
ยิ้มกว้างเผยฟันสีเหลืองอ๋อยที่เกือบหลุดออกจนหมดปาก วันนี้เหยื่อวันนี้ตัวใหญ่ซะด้วย ดีจริง เสียงหัวเราะของเขาก้องสะท้อนไปในโพรงเหล็กกลืนเสียงลมหายใจของผมไปจนหมด ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นขาทั้งสองข้างแข็งเป็นหิน ไม่ใช่เพราะเจ็บ ไม่ใช่เพราะหวาดกลัว ความเจ็บมันเล่นร้าวขึ้นมาจากข้อเท้า ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ขาแข็งราวกับจะกลายเป็นหินชายแก่ยิ้มกว้างจนฟันเหลืองอ๋อยคอเอียงเล็กน้อยก่อนที่จะพูดขึ้นมาด้วยเสียงแหลม ๆ ฉันรอเล่นนะแค่อยากทดสอบดูหน่อย ว่าหัวหน้าเรเวน ยังมีสัญชาตญาณรอดชีวิตเหลืออยู่ไหม ผมหายใจเหยื่องไม่ทั่วท้อง คุณรู้จักชื่อผม เขายิ้มแบบที่ไม่ใช่รอยยิ้มบ้าๆแบบก่อนหน้านั้น แต่มันเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่คล้ายความโกรธปนเศร้า แน่นอนสิ ฉันชื่อไอรอสอาเซริน สมองผมหยุดคิดไปชั่วครู่อาเซริน เฟยอาเซริน เพื่อนรักของผม แต่นาย ผมมองตาเขา นายควรจะยังเป็นเด็กอยู่ไม่ใช่เหรอ ไอรอสยิ้มบางๆฉันไม่ได้หลับเหมือนพวกนายหรอกนะเรเวน ฉันผ่านมันมาทุกปี ทุกรุ่น ทุกเสียงกรีดร้องของลูกเรือ ตลอด 2,300 ปีที่ผ่านมา และเชื่อเถอะฉันจำได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะสิ่งที่นายทำก่อนจะหลับไป เรื่องนี้ยังมีต่อนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดตอนจบของเรื่องนี้นะครับ